วัสดีทุกคนครับกลับมาในบทที่5สำหรับวันนี้จะเป็นการใช้ AI เพื่อสนับสนุนการวิเคราะห์ข้อมูลฟังดูเนื้อหาก็อาจจะรู้สึกมันยากหรือเปล่าไม่รู้มาลองดูกันดีกว่าเนื้อหาประกอบไปด้วยการใช้ AI เพื่อช่วยจัดโครงสร้างและทำความเข้าใจข้อมูลการใช้ AI เพื่อช่วยเลือกวิธีวิเคราะห์ทางสถิติการตีความผลการวิเคราะห์เช่นตารางกราฟและผลการทดสอบทางสถิติและข้อจำกัดของ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลและการตรวจสอบผลลัพธ์มาดูกันเลยครับเริ่มแรกต้องบอกก่อนว่า AI มีบทบาทสูงมากในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลจากข้อมูลดิบให้กลายเป็นข้อมูลที่เป็นลึกซึ้งมากขึ้นบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า low code co coding หรือแม้กระทั่ง no code solution นั่นก็คือการที่ว่าเราให้ AI เป็นตัวทำคอมพิวเตอร์โคดดิ้งให้กับเราแล้วเราก็วิเคราะห์ข้อมูลเช่นจากข้อมูลดิบที่มันหาอะไรไม่ได้เราให้ AI ช่วยในการแนะนำการจัดโครงสร้างวิเคราะห์ด้วยภาษาทางคอมพิวเตอร์แล้วก็เมื่อได้ผลลัพธ์เป็นกราฟแล้วลองตีความผลนี่คือเขาเรียกว่าเป็น workflow ที่ปัจจุบันมีการใช้กันมากขึ้นนั่นเองมาดูอันแรกก็คือการที่ใช้ AI ช่วยจัดโครงสร้างและทำความเข้าใจข้อมูลตรงนี้จะเห็นว่าผมลองยกตัวอย่างให้มันเป็นตัวสมมติว่ามาจากในชาร์ตผู้ป่วยที่มีการใช้คำที่มันเยอะไปหมดมีแตกๆหักๆเป็นคำที่เหมือนกันแต่ว่าใช้เขียนหลายรูปแบบถามว่าตรงนี้ AI ช่วยอะไรกับเราดูในหน้าจอ ChatGPT กันดีกว่าครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอ ChatGPT กันแล้วผมได้เอาตัว text เมื่อกี้มาลองใส่ใน ChatGPT เลยจะเห็นว่าตรงนี้ผมแค่ลองดูเห็นไหมนะผมจะไม่มีการใส่ข้อมูลผู้ป่วยหรือแม้กระทั่ง HN หรือว่า ID ที่ว่าแนะนำอะไรได้เลยว่าจะย้อนกลับไปที่ตัวผู้ป่วยผมก็ใส่ข้อมูลทั่วไปก่อนแล้วผมก็ใช้คีย์เวิร์ดหรือพร้อมคำว่าให้ดึงข้อมูลสำคัญเช่นอาการความรุนแรงหรืออาการอื่นๆที่มาจากยาใน text เหล่านี้ผมก็กด enter ไปเลยครับนี่ไงครับจากข้อมูลที่มันดูเขียนมาแตกๆหักๆหาอะไรไม่ได้หรือว่าทำได้นั่นแหละแต่เราต้องมานั่งจับมือตัวเองเขียนแล้วก็บันทึกลงไปแล้วก็ต้องตีความเราใช้ AI ตรงนี้ในการที่จะช่วยสรุปข้อมูลหรือว่าดึงเนื้อหาเบื้องต้นออกมาได้อย่างรวดเร็วและสวยงามด้วยเห็นไหมครับว่าตรงนี้แหละมีคำเลยบอกว่า text เบื้องต้นตอนแรกคืออะไรดึงข้อมูลอะไรออกมารุนแรงแค่ไหนและส่งสายยาอะไรรวดเร็วสวยงามพร้อมใช้งานลงมาท้ายที่สุดก็จะเป็นอย่างนี้ถามว่าตรงนี้เราพอใจหรือยังอาจจะไม่พอใจผมต้องการให้มันช่วยนับเป็นจำนวนคำหรือเปอร์เซ็นต์ลองดูครับเดี๋ยวขอลองโคดดิ้งสักครู่ครับตรงนี้ผมสั่งเขาครับว่าให้ลองนับจำนวนเลยว่าแต่ละอันมันมีเท่าไหร่อะไรยังไงคำไหนเหมือนกันช่วยรวมให้หน่อยสิเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าเขาจะช่วยเราได้หรือเปล่าตรงนี้ครับเขาบอกอะไรเราบ้างเขาจะมีการรวมคำมาให้เราเช่นคำว่า rash หรือว่า skin eruption เช่น terms ที่เขาแนะนำว่ามันเกี่ยวข้องคือได้แก่อะไรบ้างเขาก็บอกมาหมดเลยแล้วก็นับดูว่ามีทั้งหมดปรากฏอยู่ใน text ที่ผมใส่ไปกี่ครั้งตรงนี้รวดเร็วมากซึ่งปกติแล้วทำสิ่งเหล่านี้เราต้องทำสิ่งที่เรียกว่า natural language processing ซึ่งใช้เวลาอีกพอสมควรแต่ว่าถ้าเราต้องการดูเบื้องต้นดูความเป็นไปได้ว่าเนื้อหาตรงนี้เหมาะที่เราจะทำโจทย์วิจัยต่อไปหรือเปล่าเราใช้เนื้อหาตรงนี้ได้แล้วก็ใช้ฟังก์ชันตรงนี้ง่ายนิดเดียวครับผมแล้วก็อย่าลืมครับ copy ไปวางในตารางแล้วก็สรุปผลเบื้องต้นได้นี่แหละครับคือพลังของ AI นั่นเองเมื่อกี้เราลองให้มันจัดการในเรื่องของตัวอักษรหรือว่า text ที่มันดูแบบไม่ต่อเนื่องกันไปแล้วการใช้ AI เพื่อช่วยเลือกวิธีวิเคราะห์ทางสถิติทำอย่างไรในเรื่องของการวิเคราะห์ทางสถิติอย่าลืมว่าถ้าเรามีตารางบรรจุข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ลองก๊อปหน้าตารางนิดนึงซึ่งอย่าลืมครับว่าอย่าเอา HN ใส่เข้าไปแล้วเราบอกเขาว่าตารางเราแบบนี้ตัวแปรมีเท่านี้ใช้วิธีอะไรดีเลือกให้หน่อยเขาก็อาจจะบอกได้ว่าถ้ามันแบบ2กลุ่มบางตัวแปรใช้วิธีแบบนี้แบบนั้นก็ว่ามาทีนี้สถิติเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า assumption หรือว่าข้อตกลงทางสถิติว่าใช้อะไรยังไงได้เขาต้องมีการช่วยเขาเนี่ยบอกเลยว่าต้องเช็คอะไรเขาก็จะบอกว่าต้องเช็คนั่นเช็คนี่แล้วก็ลองทำตามเขาดูและอันนี้แหละครับที่เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราต้องมาดูกันว่าถ้าเราจริงจังขึ้นมาแล้วล่ะเราต้องการทำโคดดิ้งขึ้นมาเขาจะช่วยเราอย่างไรรวมถึงแสดงผลอย่างไรและตีความผลอย่างไรคลิปถัดไปเรามาดูกันครับ